เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนต่อหม้อสัญญาณไฟจราจรและราวเหล็กข้างทางบนทางด่วนพิเศษอุดรรัตยาตำบลเชียงรากน้อยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีมุ่งหน้าอำเภอบางปะอินทำให้นายสยามวิถีคนขับเสียชีวิตคาซากรถเจ้าหน้าที่มูลนิธิต้องใช้เครื่องตัดถ่างดึงร่างออกมาจากการสอบสวนสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขับมาด้วยความเร็วหรืออาจหลับในทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต่อหม้อติดตั้งสัญญาณไฟจราจรริมถนนก่อนชนเสียบเข้ากับราวเหล็กข้างทางอย่างแรงจนรถพังยับเยินโครงหลังคาหลุดตัวรถเสียหายทั้งคันอาหารกระป๋องสำหรับแมวที่บรรทุกมาเต็มคันกระเด็นออกจากรถตกเกลื่อนกระจายเต็มถนนส่วนศพส่งชันสูตรสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ